ดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีทำต้มขาไก่นะคะเราก็มาเปิดแก๊สเลยค่ะใส่น้ำค่ะตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดและหอมแดงค่ะร้อยเข้าเดือดก่อนนะคะให้เครื่องมันกลิ่นหอมกับน้ำค่ะคราวนี้เดือดแล้วเราก็มาใส่เกลือนะคะใส่เกลือลงไปค่ะตามด้วยไก่ค่ะแล้วก็ใส่กะทิเลยนะคะไม่ต้องให้กะทิแตกมันนะคะก็มาใส่น้ำตาลปี๊บค่ะแล้วก็น้ำปลาค่ะตามด้วยพริกค่ะแล้วก็ผักชีค่ะแล้วก็มะนาวค่ะบีบเข้าไปค่ะอันนี้เราก็มาชิมดูนะคะเพิ่มมะนาวค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะวันนี้เราก็มาตักใส่ถ้วยนะคะ
มาตกแต่งด้วยผักชีอีกทีหนึ่งค่ะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะน่าทานไหมคะ